คุณเคยสงสัยไหมว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในใจกลางของจักรวาล Warhammer 40K วันนี้เราจะมาพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลึกลับของ The League of Votann เผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งและซับซ้อนที่สุดในกาแล็กซีตำนานของพวกเขาเต็มไปด้วยปริศนาเทคโนโลยีขั้นสูงและความลับที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามในศตวรรษที่ 41 อย่าพลาดเพราะนี่คือตำนานที่คุณต้องรู้ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Brush and Bolter อีกครั้งนะครับวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ความมืดมนอันโหดร้ายของจักรวาล Warhammer 40K สู่โลกที่ทุกย่างก้าวนั้นเต็มไปด้วยตำนานสงครามและความสิ้นหวังและทุกท่านผู้ร่วมเดินทางอันมีเกียรติของผมขอต้อนรับพวกคุณกลับขึ้นยานสำรวจอีกครั้งยานของผมจะมุ่งสู่การสำรวจจักรวาลนั้นยิ่งใหญ่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของอาณาจักรที่รุ่งเรืองและล่มสลายเผ่าพันธุ์ที่อ่อนเยาว์และเก่าแก่รวมถึงปรากฏการณ์นับไม่ถ้วนที่นิยามความเป็นไปของกาแล็กซีในขณะที่ทุกฝ่ายในจักรวาล Warhammer 40K พยายามขยายอำนาจและแสวงหาความมั่งคั่งมีพื้นที่หนึ่งที่แม้แต่พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยังต้องยอมแพ้สถานที่แห่งนั้นก็คือ Galacticorที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่เขตอันตรายแต่คือขอบเขตแรงโน้มถ่วงมหาศาลได้บดขยี้ดวงดาวและดาวเคราะห์นับไม่ถ้วนจนแหลกสลายหลายดวงดาวถูกกระชากออกจากวงโคจรและถูกโยนสู่ความว่างเปล่าชั่วนิรันดร์ในขณะที่ผู้อื่นนั้นพ่ายแพ้ต่อความโหดร้ายนี้ The League of Votann กลับยืนหยัดไปได้พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่เรียกตัวเองว่า The Kinกลุ่มมนุษย์ผู้กล้าหาญที่อพยพเข้าสู่แกนกลางแห่งจักรวาลไม่ใช่เพราะความบังเอิญแต่เพราะพวกเขายอมรับความท้าทายของพายุที่ไม่สิ้นสุดในยุคอดีตพวกเขานั้นได้ตั้งรกรากบนดาวดวงแรกแห่งแกนกลางกาแล็กซีสร้างอาณาจักรที่ยืนหยัดผ่านพายุและแรงกดดันของกาแล็กซีจนกลายเป็นจักรวรรดิแห่งดวงดาวหรือเรียกกันในอีกชื่อหนึ่งว่า Stellar Empireเป็นเวลานับพันปีพวกเขานั้นใช้ชีวิตอย่างสงบในดินแดนที่เต็มไปด้วยทรัพยากรและซ่อนตัวเองจากการรับรู้การมีอยู่ในจักรวาลแม้จะมีข่าวลือถึงเผ่าคนแคระแต่ไม่มีผู้ใดพิสูจน์ได้ว่าพวกเขานั้นมีตัวตนจนกระทั่งการมาถึงของเหตุการณ์ Cicatrix Maledictum หรือมีอีกชื่อเรียกหนึ่งนั้นก็คือ The Great Rift รอยแยกแห่งความโกลาหลอันยิ่งใหญ่ได้ผลักดันให้พวกเขาต้องละทิ้งความสันโดษและปรากฏตัวในศตวรรษที่ 41 และเมื่อพวกเขาปรากฏตัวออกมาพวกเขาไม่เพียงนำพาเทคโนโลยีขั้นสูงและทรัพยากรอันมหาศาลแต่ยังนำมาซึ่งความลับที่เก็บงำมานานนับพันปีวันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่เรื่องราวของพวกเขาตั้งแต่ความพยายามในการล่าอาณานิคมครั้งแรกจนถึงการสร้างรากฐานในแกนกลางกาแล็กซีรวมไปถึงเรียนรู้วัฒนธรรมของพวกเขาและปัญญาประดิษฐ์อันทรงพลังที่เรียกว่า Ancestor Cause และมาหาสาเหตุไปด้วยกันว่าทำไมพวกเขาถึงถูกบีบให้วางเครื่องมือชั่งและตอบรับเสียงเรียกร้องแห่งสงครามมาร่วมกันสำรวจดินแดนที่ไม่อาจเข้าถึงและค้นพบ The League of Votann ตำนานแห่งศตวรรษที่ 41ที่ยังคงสั่นสะเทือนในจักรวาลของ Warhammer 40K ครับสำหรับ The Kin นั้นตำนานของพวกเขาเต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่อาจดูเกินจริงเกินกว่าจะเชื่อได้หากเรื่องราวใดฟังดูไม่สมเหตุสมผลนักพวกเขามักจะมองว่าเป็นเพียงนิทานที่ควรค่าแก่การเล่าขานเท่านั้นและไม่ถือว่าเป็นแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้หรือแท้จริงอย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับอารยธรรมอื่นๆ The Kin ไม่มีความจำเป็นที่จะสร้างเรื่องราวของบุคคลสำคัญเช่นเรื่องราวของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เหมือนที่นักประวัติศาสตร์ของ Imperium มักทำกันตามตำนานที่พวกเขายึดถืออาณาจักร League of Votann ถูกตั้งชื่อตามกลุ่มสิ่งมีชีวิตลึกลับในยุคดึกดำบรรพ์ที่รู้จักกันในชื่อ The First Ancestor หรือจะเรียกสั้นๆว่าโวธานบางเรื่องเล่ากล่าวว่าโวธานเป็นบุคคลคนเดียว
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ฉลาดที่สุดและเก่าแก่ที่สุดในหมู่บรรพบุรุษในขณะที่บางเรื่องเล่านั้นเชื่อว่าโวทานหมายถึงกลุ่มทั้งหมดของบรรพบุรุษที่มีความสามารถสูงส่งแต่เป็นที่น่าเสียดายที่เราอาจไม่มีวันรู้ความจริงเบื้องหลังความขัดแย้งนี้และในตำนานเพิ่มเติมโวทานถูกกล่าวว่าเป็นผู้สร้างครูซิเบิลส์เครื่องมือที่ช่วยให้เผ่าพันธุ์ของพวกเขาสามารถโคลนนิ่งตนเองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดพวกเขาใช้ครูซิเบิลเพื่อเพิ่มประชากรและปล่อยเผ่าพันธุ์ของตนออกสู่ความว่างเปล่าในจักรวาลอย่างไรก็ตามในขณะที่พวกเขาล่องลอยอยู่ในอวกาศพวกเขาถูกดึงดูดเข้าสู่พายุแห่งความปั่นป่วนของจักรวาลซึ่งกลืนกินและครอบงำพวกเขาสิ่งที่น่าสนใจคือเดอะคินบางคนนั้นอธิบายว่า First Ancestor มีลักษณะเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ดูแปลกประหลาดบางครั้งพวกเขาอาจถูกพรรณนาว่าเป็นเงามืดที่หลบซ่อนอยู่เบื้องหลังสังคมที่กำลังเติบโตของเดอะคินถึงแม้ว่าเดอะคินส่วนใหญ่จะไม่ยึดติดกับตำนานนี้และอาจหัวเราะเยาะต่อความคิดที่ว่าบรรพบุรุษของเขาอาจเป็นสิ่งมีชีวิตลูกผสมระหว่างมนุษย์และเอเลี่ยนแต่แนวคิดนี้ยังคงน่าสนใจและควรค่าแก่การเก็บไว้พิจารณาอย่างไรก็ตามมีบางจุดในประวัติศาสตร์ที่เดอะคินยืนยันว่าเป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ซึ่งพวกเขาเรียกมันว่า First Truth หรือความจริงครั้งแรกจาก First Truth นี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวที่แท้จริงเกี่ยวกับต้นกำเนิดของพวกเขาบรรพบุรุษโบราณของเดอะคินได้ออกเดินทางสู่อวกาศด้วยยานอวกาศแบบรุ่นต่อรุ่นพวกเขาหวังที่จะค้นหาความมั่งคั่งและทรัพยากรที่เปรียบมิได้และบ้านเกิดเดิมของพวกเขาก็คือโฮลีเทอราทำให้พวกเขานั้นเป็นญาติห่างๆของมนุษยชาติและจากเทคโนโลยีโบราณที่ลีกอโวทานใช้ในปัจจุบันนั้นเราสามารถสันนิษฐานได้ว่าพวกเขาออกเดินทางสู่จักรวาลในช่วงครึ่งแรกของยุคมืดแห่งเทคโนโลยีในขณะที่ยานอวกาศรุ่นต่อรุ่นส่วนใหญ่พึ่งพาการขยายประชากรด้วยการสืบพันธุ์แบบธรรมชาติเดอะคินใช้ครูซิเบิลส์เพื่อโคลนนิ่งแรงงานเมื่อพวกเขาต้องการในช่วงเวลานี้ยังเป็นต้นกำเนิดของไอรอนคินหุ่นยนต์ที่มีหน่วยประมวลผลสมองขั้นสูงซึ่งสามารถเลียนแบบอารมณ์และพฤติกรรมของเดอะคินได้อย่างไม่น่าเชื่อถึงแม้ว่าพวกมันจะเป็นเพียงเครื่องจักรที่ถูกออกแบบมาให้กลมกลืนกับสังคมเพียงอย่างเดียวเมื่อพวกเขาเข้าสู่แกนกลางที่ปั่นป่วนของกาแล็กซีเดอะคินตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปยังโฮลี่เทอร่าอีกต่อไปความตั้งใจนี้อาจสะท้อนถึงการที่พวกเขาไม่เคยมีเป้าหมายที่จะเป็นเพียงเผ่าอาณานิคมธรรมดาแต่จะเป็นผู้สร้างอารยธรรมใหม่ที่ยิ่งใหญ่ความจริงที่ว่าชาวโวทานส่วนใหญ่เลือกเดินทางพร้อมเพรียงกันสู่จุดหมายที่อันตรายนั้นอาจเป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าการแยกตัวจากมนุษยชาติในภายหลังเป็นสิ่งที่พวกเขาได้วางแผนกันไว้นานแล้วและไม่ได้ตั้งใจที่จะดำเนินชีวิตในฐานะเพียงแค่กองกำลังตั้งอาณานิคมธรรมดาแต่เมื่อสำรวจโลกในส่วนแกนกลางของกาแล็กซีจนถี่ถ้วนแล้วก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขานั้นไม่มีความพร้อมที่จะอาศัยอยู่ในพื้นที่อันตรายเช่นนี้แรงโน้มถ่วงกดดันอย่างรุนแรงของดาวเคราะห์ส่วนใหญ่สามารถบดกระดูกมนุษย์ที่อ่อนแอให้แตกเหมือนไม้จิ้มฟันรวมถึงฝนที่โหดร้ายและลมแรงที่โหมกระหน่ำสามารถลอกผิวหนังออกจากกระดูกได้อย่างง่ายดายด้วยเหตุนี้เดอะคินนั้นจึงต้องหันไปพึ่งพา Ancestor Core ขนาดมหึมาซึ่งอยู่ภายในยานของพวกเขา Ancestor Core เหล่านี้เป็นระบบปัญญาประดิษฐ์ที่มีความคิดอิสระซึ่งถือว่ามีจิตสำนึกและมีความรู้กว้างขวางจนเกือบจะเป็นอเนกอนันต์นักวิชาการบางคนตั้งข้อสันนิษฐานว่า
โดยฐานข้อมูลมหาศาลและตรรกะอันลึกซึ้งของพวกมัน Ancestor Cores อาจเป็นเวอร์ชั่นที่ได้รับการดัดแปลงหรือพัฒนาขึ้นมาจาก STC อย่างไรก็ตามมีบางเสียงที่เห็นว่า Ancestor Cores นั้นอาจเป็นเพียงสิ่งประดิษฐ์อีกชิ้นหนึ่งที่หลงมาจากยุคมืดของมนุษยชาติสิ่งที่น่าสนใจคือในช่วงเวลานี้เรื่องเล่าในตำนานของเดอะคินเริ่มจางหายไปและจากจุดนี้เป็นต้นไปพวกเขาเรียก Ancestor Core ของพวกเขาว่าโวธานโดยทิ้งเรื่องเล่าของบรรพบุรุษทางชีวภาพไว้ในอดีตอันห่างไกลดังนั้นเรื่องราวที่เราจะพูดถึงต่อจากนี้จะเปลี่ยนจากขอบเขตของตำนานมาเป็นความจริงที่เดอะคินรับรู้ว่ามีอยู่จริงโวธานได้คำนวณหาทางแก้ปัญหาเกี่ยวกับความสามารถในการอยู่อาศัยบนดาวที่มีสภาวะที่โหดร้ายเช่นนี้และวิธีแก้ปัญหานั่นก็คือการพัฒนาวิศวกรรมพันธุกรรมเพื่อสร้างการกลายพันธุ์บนร่างกายของเหล่าเดอะคินเทคโนโลยีนี้มีชื่อเรียกว่าโคลนสกินสิ่งเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องพวกเขาจากสภาพแวดล้อมมันเลวร้ายในแกนกลางของกาแล็กซีโคลนสกีนนั้นไม่ใช่การกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมที่ปรับเปลี่ยนแค่ระบบภูมิคุ้มกันเท่านั้นแต่มันรวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพด้วยและสิ่งนี้เองกลายเป็นรากฐานสำคัญที่ช่วยให้เดอะคินนั้นสามารถอยู่รอดและเติบโตในพื้นที่ที่มนุษย์ธรรมดานั้นไม่อาจจะเอาชีวิตรอดได้ระบบโครงสร้างกล้ามเนื้อและกระดูกของเหล่าเดอะคินซึ่งเคยคล้ายคลึงกับมนุษย์ในยุคปัจจุบันบัดนี้ได้พัฒนาขึ้นจนมีความหนาแน่นอย่างน่าทึ่งทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับความโหดร้ายของธรรมชาติในแกนกลางของกาแล็กซีได้เป็นอย่างดีแม้จะยังไม่แน่ชัดว่าโคลนสกีนส์นั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขามีรูปร่างที่เตี้ยลงหรือเป็นเพราะการอาศัยอยู่ในโลกที่มีแรงโน้มถ่วงสูงเป็นเวลาหลายพันปีแต่ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดเดอะคินเองไม่เคยสนใจในเรื่องนี้พวกเขายังคงยืนหยัดอย่างภาคภูมิแม้จะดูตัวเล็กกว่ามนุษย์ทั่วไปการกลายพันธุ์จากโคลนสกีนที่ปรากฏขึ้นแบบสุ่มในแต่ละคนทำให้เดอะคินทุกคนมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งอาจเป็นแผนของโวธานที่ต้องการให้ประชากรที่เกิดจากการโคลนนิ่งมีความแตกต่างกันเพื่อเสริมสร้างบุคลิกภาพแต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือโคลนสกีนส์ได้เปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของเดอะคินโดยการกลายพันธุ์นี้ทำให้จิตวิญญาณของพวกเขาค่อยๆจางลงจนแทบมองไม่เห็นในมิติของวอร์ปซึ่งช่วยให้พวกเขาแทบไม่ถูกตรวจจับโดยเหล่าดีมอนแม้ว่าสิ่งนี้จะทำให้เดอะคินไม่สามารถใช้พลังจิตจากอิมมาเทเรียมได้แต่ก็มีโคลนสกีนชนิดพิเศษที่มอบพลังจิตเพียงเล็กน้อยให้กับเดอะคินบางคนซึ่งคนเหล่านี้จะถูกเรียกว่ากริมเนียและมีบทบาทสำคัญในสังคมของพวกเขาเมื่อเดอะคินนั้นสามารถปรับตัวกับแกนกลางของกาแล็กซีได้อย่างสมบูรณ์พวกเขาเริ่มตั้งถิ่นฐานบนโลกที่อุดมไปด้วยทรัพยากรและก่อตั้งอาณานิคมแรกของจักรวรรดิใหม่ทุกคนในชุมชนจะเป็นส่วนหนึ่งของคินเดรดซึ่งเป็นกลุ่มสังคมที่เชื่อมโยงด้วยสายเลือดการเกิดจากโคลนนิ่งครูซิเบิลเดียวกันและด้วยการเชื่อมโยงนี้ทำให้เดอะคินทุกคนมีความรู้สึกเป็นพี่น้องกันอย่างลึกซึ้งในระหว่างที่พวกเขาก่อตั้งอาณานิคมใหม่เดอะคินขยายตัวในแกนกลางกาแล็กซีอย่างรวดเร็วราวกับไฟป่าที่โหมกระหน่ำดาวเคราะห์น้อยที่เคยล่องลอยอย่างไร้จุดหมายตั้งแต่ยุค War in Heaven บัดนี้ถูกยึดครองโดยกองเรือขุดแร่พวกมันถูกทำลายและเก็บเกี่ยวแร่ธาตุมีค่าที่อยู่ภายในดาวเคราะห์บางดวงถูกตัดแบ่งออกเป็น2 ส่วนเพื่อเปิดเผยแกนที่ลุกเป็นไฟซึ่งพลังงานจากแกนเหล่านั้นจะถูกนำมาใช้ขับเคลื่อนเครือข่ายโรงกลั่นและโดรนขุดแร่อัตโนมัติยังมีตำนานที่เล่าว่าเดอะคินนั้น
ครอบครองเครื่องมือที่เรียกว่า Particle Excavator ซึ่งสามารถดูดซับพลังงานจากดาวฤกษ์ที่เพิ่งถือกำเนิดเพื่อผลิตธาตุที่หายากและไม่เสถียรเมื่อคินเดรดแต่ละกลุ่มเริ่มเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมเฉพาะทางพวกเขาเริ่มก่อตั้งข้อตกลงทางการค้าระหว่างกันจนเกิดเป็นเทรดลีกกลุ่มแรกซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของ League of Wotan อันยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมาในช่วงเวลานั้นมีลีกมากมายที่ถูกก่อตั้งขึ้นในแกนกลางของกาแล็กซีแต่ละลีกมีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและอุตสาหกรรมเป็นของตนเองพวกเขาแสดงตัวตนด้วยสีประจำลีกและปกป้องอาณาจักรของพวกเขาด้วยพลังทางการทหารที่แข็งแกร่งแม้ว่าในช่วงแรก League of Wotan จะมุ่งเน้นไปที่การเติบโตของอาณาจักรใหม่แต่พวกเขาไม่ได้ปิดกั้นตัวเองจากการติดต่อกับโลกภายนอกความสัมพันธ์ทางการค้ากับอารยธรรมอื่นๆเริ่มก่อตัวขึ้นและเดอะคินได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเวทีแห่งจักรวาลในที่สุดและเพื่อเป็นเกียรติแก่บรรพบุรุษเดอะคินมีคำกล่าวว่าต้องใช้ชีวิตให้เต็มที่และค้นพบสิ่งใหม่ให้ได้มากที่สุดคำกล่าวนี้เป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนกลายเป็นนักสำรวจพวกเขาออกจากแกนกลางของกาแล็กซีเพื่อสำรวจจักรวาลที่กว้างใหญ่บางคนได้สร้างเส้นทางการค้ากับอาณาจักรของเผ่าพันธุ์ต่างดาวขณะที่บางคนที่มีนิสัยก้าวร้าวนั้นก็เสนอตัวเป็นทหารรับจ้างให้กับเหล่าขุนศึกแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเมื่อพวกเขารู้สึกว่าตนเองได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าแล้วพวกเขาจะกลับคืนสู่ความโหดร้ายของแกนกลางกาแล็กซีเพื่อแบ่งปันเรื่องราวของพวกเขากับเพื่อนร่วมชนเผ่าแม้ว่าพวกเขานั้นจะเดินทางไปไกลแค่ไหนชาวคินนั้นก็หลีกเลี่ยงที่จะเปิดเผยความลับของจักรวรรดิของพวกเขาต่อหน้าเผ่าพันธุ์ต่างดาวอื่นๆสิ่งนี้เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เผ่าพันธุ์ของพวกเขาถูกมองว่าเต็มไปด้วยความลึกลับเผ่าพันธุ์ต่างดาวส่วนใหญ่มีเพียงเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับประสบการณ์ของพวกเขากับLeague of Wotanและนั่นก็เป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเดอะคินเพราะพวกเขาไม่รู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องเปิดเผยข้อมูลที่ไม่จำเป็นต่อคนแปลกหน้าอย่างไรก็ตามท่าทีที่ปิดบังและความดื้อดึงต่อการทูตนี้ได้ส่งผลต่อความสัมพันธ์ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมิตรกับฝ่ายต่างๆในจักรวาลพวกเขาไม่สนใจคำสั่งสอนของเหล่ามิชชันนารีแห่งอิมพีเรียมและปฏิเสธอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของเอ็มเพอเรอร์อย่างสิ้นเชิงส่งผลให้อินควิซิชันนั้นตีตราว่าเดอะคินเป็นซีนอสที่ชั่วร้ายและควรถูกกำจัดเมื่อพบเจอพฤติกรรมที่หยาบกระด้างของออกและความรุนแรงที่บิดเบี้ยวของดูคารีก็ทำให้ไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์ทางการค้าที่มั่นคงได้แม้แต่ทาวเอ็มไพร์ซึ่งครั้งหนึ่งเคยรักษาความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรก็ต้องปะทะกับLeague of Wotanจนทำให้เดอะคินนั้นต้องพึ่งพาตนเองแทบทั้งหมดท่ามกลางจักรวาลที่เต็มไปด้วยคนเถื่อนเมื่อช่วงปลายของศตวรรษที่41มาถึงและการล่มสลายของเคเดียได้เกิดขึ้นกาแล็กซีถูกแยกออกเป็นสองส่วนโดยการปรากฏตัวของ Cicatrix Maledictum หรือจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่า The Great Rift พายุแห่งวอร์ปได้ทำลายล้างความว่างเปล่าของอวกาศก่อให้เกิดความโกลาหลไปทั่วทั้งดวงดาวและน่าเศร้าที่มันได้สร้างรอยแยกผ่านแกนกลางของกาแล็กซีทำลายล้างโลกที่แข็งแกร่งของLeague of Wotanเส้นทางการค้าที่มีมานานนับพันปีถูกทำลายคินเดรดทั้งหลายถูกกลืนกินหายไปในพายุวอร์ปและที่แย่กว่านั้นพื้นที่ในอวกาศกลับดูเหมือนจะกลายเป็นศัตรูกับพวกเขาดวงดาวเริ่มกลายพันธุ์เป็นสัตว์มหึมาแห่งจักรวาลที่พุ่งออกมาพร้อมเปลวไฟก่อนจะระเบิดเป็นซุปเปอร์โนวาอันรุนแรงจากเหตุการณ์ครั้งนี้เผ่าพันธุ์ต่างดาวจำนวนมาก
ที่เคยครอบครองอาณาจักรเล็กๆถูกพายุพัดพาออกจากบ้านเกิดของพวกเขาบัดนี้พวกเขามุ่งหวังที่จะบุกรุกดินแดนของโวทานเพื่อหาที่พักพิงจากยุคแห่งความล่มสลายนี้การเผชิญหน้าครั้งนี้เป็นบทใหม่ในชะตากรรมของเดอะคินและลีกออฟโวทานที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแม้จะมีพายุแห่งความโกลาหลพัดกระหน่ำแต่ชาวคินบางส่วนนั้นยังคงเลือกที่จะอยู่ในแกนกลางของกาแล็กซียืนหยัดยันเด็ดเดี่ยวเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะสามารถสร้างดินแดนเก่าขึ้นมาใหม่และขจัดความวุ่นวายออกจากอาณาจักรของพวกเขาแต่ด้วยความโกลาหลที่เกิดขึ้นหลายกลุ่มถูกบีบบังคับให้ต้องละทิ้งบ้านเกิดที่ถูกทำลายและออกเดินทางสู่อวกาศในการเดินทางครั้งนี้นั้นพวกเขาพบว่าโลกในกาแล็กซีวงกว้างเหมาะสมพอที่จะสร้างคินเดรดใหม่หรือแม้กระทั่งก่อตั้งลีกใหม่ขึ้นมาสิ่งนี้ทำให้พวกเขาเผชิญหน้ากับฝ่ายต่างๆในจักรวาลซึ่งมองว่าการมาของคินเป็นการรุกรานครั้งใหญ่ในยุคแห่งความตายนี้อย่างไรก็ตามLeague of Wotan ยังคงยึดมั่นในดินแดนที่พังทลายของพวกเขาและในขณะเดียวกันก็ได้ก้าวออกมาจากแกนกลางของกาแล็กซีเพื่อยืนหยัดต่อหน้าผู้ที่กล่าวหาพวกเขาเป็นเพียงสควอตหัวดื้อเมื่อเราเข้าใจถึงการก่อตั้งจักรวรรดิของพวกเขาและเหตุผลที่พวกเขาออกสู่จักรวาลแล้วตอนนี้เราจะมุ่งเน้นไปที่คินเดรดเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับสังคมที่น่าสนใจของพวกเขาซึ่งก่อร่างขึ้นจากแกนกลางของกาแล็กซีเดอะคินนั้นให้ความสำคัญกับการยึดมั่นในประเพณีดั้งเดิมเป็นอย่างมากวัฒนธรรมของพวกเขาส่วนใหญ่จึงเน้นไปที่การปกป้องครอบครัวลีกและที่สำคัญที่สุดคือ Ancestor Cause หรือโวทานลีกนั้นเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดในจักรวรรดิของพวกเขาบางลีกมีหลาย10ดาวเคราะห์ที่คอยสนับสนุนซึ่งกันและกันทั้งในด้านกำลังทหารและการค้าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือที่ศูนย์กลางของทุกลีกจะต้องมี Ancestor Cause อย่างน้อย1แห่งซึ่งถือเป็นหัวใจของลีกทั้งหมด Ancestor Cause เหล่านี้คือปัญญาประดิษฐ์ที่เก่าแก่และมีความคิดอิสระพวกมันมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในสังคมของเดอะคินเราจะพูดถึงเทคโนโลยีเหล่านี้อย่างละเอียดในภายหลังแต่ตอนนี้มาดูโครงสร้างครอบครัวของเดอะคินกันก่อนคินเป็นเผ่าพันธุ์ที่เกิดจากการโคลนนิ่งโดยแต่ละคนล้วนถือกำเนิดจากคันเทียมขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Crucibles กระบวนการสร้างคินใหม่ทั้งหมดถูกควบคุมโดย Ancestor Cause ในแต่ละลีกซึ่งจะตัดสินใจผลิตคินเท่าที่จำเป็นต่อการรักษาอาณาจักรให้คงอยู่ที่น่าสนใจคือ Ancestor Cause นั้นยังเป็นผู้ตั้งชื่อให้กับคินที่เกิดใหม่ด้วยชื่อนี้จะติดตัวพวกเขาไปตลอดชีวิตเพราะคินเชื่อว่าการละทิ้งชื่อที่มอบให้โดยเครื่องจักรที่คอยชี้นำพวกเขานั้นเป็นการไม่เคารพต่อบรรพบุรุษการผสมผสานระหว่างความเคารพในประเพณีดั้งเดิมและการพึ่งพาเทคโนโลยีโบราณเช่นนี้คือสิ่งที่ทำให้คินเป็นสังคมที่ทั้งลึกลับและน่าเกรงขามในจักรวาลในช่วงชีวิตที่คินเริ่มสร้างตัวตนและอัตลักษณ์ของตนเองพวกเขามักจะเลือกชื่อที่ตนเองชื่นชอบเพิ่มเติมจากชื่อที่ได้รับจาก Ancestor Core ชื่อนี้มักถูกเลือกเพื่อแสดงถึงความภาคภูมิใจหรือความหลงไหลในบางแง่มุมของสังคมลีกทั้งนี้ชาวคินให้ความสำคัญกับความเป็นปัจเจกบุคคลของตนอย่างมากและพวกเขามักจะแสดงออกผ่านรอยสักที่ซับซ้อนหรือเครื่องประดับแปลกใหม่ที่มองเห็นได้เด่นชัดนอกจากนี้พวกเขายังภาคภูมิใจที่จะแสดงคุณสมบัติทางกายภาพเฉพาะตัวซึ่งเกิดจากโคลนสกินเช่นสีผมที่สดใสหรือผิวหนังที่มีลวดลายหรือรอยที่แปลกตายกเว้นเพียงไอรอนคิน
ซึ่งเป็นสมาชิกที่เป็นกลไกในสังคมของพวกคินพวกไอรอนคินนั้นจะไม่ได้รับชื่อจาก Ancestor Core แต่สามารถเลือกชื่อที่พวกเขารู้สึกเชื่อมโยงมากที่สุดได้เองตั้งแต่เกิดคินจะเป็นส่วนหนึ่งของคินเดรดของตนเองโดยสมาชิกในคินเดรดจะถือว่าเป็นครอบครัวโดยตรงความสัมพันธ์นี้ลึกซึ้งเป็นอย่างมากเพราะคินในครอบครัวเดียวกันมักจะมีความคิดและการกระทำที่ประสานกันอย่างน่าทึ่งทำให้สังคมของพวกเขามีประสิทธิภาพและแน่นแฟ้นบางคนเชื่อว่าความสอดคล้องนี้อาจเกิดจากโคลนสกีนซึ่งมอบความสามารถทางจิตที่ไม่สามารถตรวจจับได้แต่เราก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นจริงหรือไม่คินเดรดแต่ละกลุ่มมีชื่อที่ตั้งขึ้นโดยกลุ่มบรรพชนที่ก่อตั้งอาณานิคมแรกในโลกนั้นๆบางครั้งชื่อจะมาจากชื่อของ Ancestor เพื่อให้เกียรติแก่ความทรงจำของพวกเขาหรือมาจากลักษณะของภูมิประเทศหรือดินแดนในอวกาศที่เป็นเอกลักษณ์ขนาดของคินเดรดมีความหลากหลายตั้งแต่ครอบครัวขนาดเล็กที่มีเพียงไม่กี่สิบคนไปจนถึงประเทศที่มีประชากรนับล้านแม้เราจะไม่ทราบจำนวนประชากรทั้งหมดของลีกอย่างแน่ชัดแต่มีการประมาณว่าปัจจุบันนั้นคินมีจำนวนมากกว่าเทาเอ็มไพร์หรือแม้กระทั่งเอลดาคินเดรดส่วนใหญ่มักจะสาบานภักดีต่อลีกแต่ยังคงมีหน้าที่ในการปกครองตนเองซึ่งดำเนินการโดยฮาสเปกสภาที่ประกอบด้วยคินที่ทรงอิทธิพลหรือทรงพลังที่สุดเช่นนายทหารระดับสูงหัวหน้ากิลด์และกริมเนียสมาชิกเหล่านี้จะประชุมกันในห้องโถงใหญ่ที่เรียกว่าสปาเกรอนเพื่ออภิปรายในเรื่องที่สำคัญอย่างดุเดือดแม้ว่ามักจะจบลงด้วยทางตันเพราะคินมักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงความเชื่อมั่นที่ลึกซึ้งของพวกเขาถึงแม้ว่าการอภิปรายจะรุนแรงแต่สมาชิกฮาร์สเปซส่วนใหญ่ไม่ได้มุ่งหวังที่จะก้าวหน้าทางการเมืองโดยแลกกับการทำลายประโยชน์ของคินเดรดพวกเขามุ่งหาทางแก้ปัญหาที่ปฏิบัติได้และเป็นประโยชน์ร่วมกันนอกจากนี้เนื่องจากจิตใจของคินในครอบครัวเดียวกันมักจะมีความสอดคล้องกันพวกเขาจึงมักมีความคิดคล้ายกันแม้จะยังคงมีการโต้แย้งเกิดขึ้นบ้างกริมเนียซึ่งเป็นสมาชิกคนเดียวในคินเดรดที่ได้รับอนุญาตให้สื่อสารกับ Ancestor Core จะเข้ามาขอคำแนะนำจากโวธานหากการตัดสินใจในสภานั้นไม่สามารถหาข้อสรุปได้แต่เนื่องจาก Ancestor Core นั้นเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลากริมเนียจำเป็นต้องระมัดระวังในการตั้งคำถามเพราะอาจทำให้โวธานติดอยู่ในวงจรตรรกะที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งอาจใช้เวลาหลายปีในการแก้ไขในสังคมของคินยังมีกลุ่มองค์กรขนาดใหญ่ที่เรียกว่ากิลด์ซึ่งรับผิดชอบดูแลการค้าและอุตสาหกรรมในลีกกิลด์เหล่านี้ก่อตั้งขึ้นเพื่อทำให้การค้าภายในลีกมีความเป็นธรรมและเท่าเทียมเนื่องจากคินมักให้ส่วนลดมากกับสมาชิกในคินเดรดของตนเองซึ่งมักก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างครอบครัวคู่แข่งที่เรียกร้องสิทธิ์ในการขอส่วนลดเช่นเดียวกันในทุกบทบาทงานที่ดำเนินอยู่ในลีกมักจะพบว่ามีกิลด์ที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้สังคมของคินดำเนินไปอย่างราบรื่นทั้งในด้านเศรษฐกิจและการพัฒนาอุตสาหกรรมในสังคมของคินหากคุณสนใจที่จะทำงานในสายอาชีพเฉพาะเช่นการเก็บเกี่ยวและดูดชั้นบรรยากาศจากดาวแก๊สยักษ์คุณอาจเลือกสมัครงานกับกิลด์เก็บเกี่ยวในท้องถิ่นหรือหากคุณมีความหลงใหลในการดูแลเส้นทางการค้าระหว่างดวงดาวคุณสามารถเข้าร่วม Ikvari Combine Logistics Guild ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากภายใต้ Greater Turian League ผู้นำของกิลด์และสมาชิกในสังกัดมีหน้าที่กำหนดมาตรฐานในการทำงานในแต่ละสายงาน
เพื่อให้มั่นใจว่าผลผลิตมีคุณภาพที่เพียงพอและเพื่อจัดเตรียมสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัยสำหรับคินที่ปฏิบัติหน้าที่นโยบายการทำงานเหล่านี้แตกต่างกันอย่างมากในแต่ละกิลด์ยกตัวอย่างที่น่าสนใจเช่นคาโทเนียนไมนิ่งกิลด์ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านความชื่นชอบในการขุดเหมืองหรือเก็บซากในสภาพแวดล้อมที่อันตรายที่สุดพวกเขามักกระตือรือร้นที่จะสำรวจซากยานอวกาศขนาดใหญ่ที่ถูกทิ้งร้างหรือจัดตั้งเหมืองบนดาวเคราะห์ที่กำลังพุ่งเข้าหาหลุมดำพวกเขายังมีชื่อเสียงในด้านการบุกยึดทรัพยากรจากเผ่าพันธุ์ต่างดาวโดยมองว่าสิ่งใดก็ตามที่มีมูลค่าสามารถเป็นของพวกเขาได้หมดไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรจากธรรมชาติหรือทรัพย์สินที่เก็บไว้อย่างปลอดภัยในคลังและหากคินคนใดมีความกล้ามากพอพวกเขาสามารถจัดตั้งกิลด์ของตัวเองได้สิ่งนี้นำไปสู่การแข่งขันกันอย่างดุเดือดระหว่างองค์กรคู่แข่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากทั้งสองฝ่ายนั้นอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทรัพยากรเดียวกันถึงแม้ว่าจะมีรายงานการปะทะกันระหว่างกิลด์บ้างเมื่อไม่สามารถแก้ไขข้อพิพาทได้แต่โดยส่วนใหญ่แล้วกิลด์มักแข่งขันกันในเชิงพาณิชย์เช่นการเพิ่มประสิทธิภาพในการค้าหรือการเพิ่มสินค้าที่มีคุณภาพสูงขึ้นสำหรับตลาดกาแล็กซีตลอดระยะเวลาหลายพันปีที่ผ่านมาเส้นทางการค้าของคินนั้นได้เติบโตอย่างมหาศาลโดยนอกจากการค้าขายแล้วยังมีการสร้างพันธมิตรทางทหารและเศรษฐกิจซึ่งทำให้คินเดรดหลายกลุ่มสามารถรวมตัวกันเป็นลีกได้คินที่สาบานตนต่อลีกที่ตนเลือกจะสวมสีประจำลีกและสัญลักษณ์ของยานรุ่นบุกเบิกที่พาพวกเขาสู่แกนกลางของกาแล็กซีอย่างไรก็ตามวัฒนธรรมและเป้าหมายของคินในแต่ละลีกค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเช่น Trans-Hyperion Alliance ที่อุทิศทุกด้านของสังคมให้กับการดูแลและเสริมสร้างโวธานคอของพวกเขาส่งยานสำรวจออกไปยังอวกาศเพื่อค้นพบสิ่งใหม่ๆที่อาจช่วยยืดอายุของโวธานที่กำลังเสื่อมถอยและไม่ลังเลที่จะทำสงครามกับเผ่าพันธุ์ต่างดาวเพื่อเรียนรู้ความจริงเกี่ยวกับธรรมชาติของจักรวาลผ่านการปะทะอันดุเดือดในทางตรงกันข้าม Greater Turian League สนใจที่จะหลีกเลี่ยงสงครามมากกว่าเพราะพวกเขาเชื่อว่าในช่วงเวลาแห่งสันติภาพนั้นเส้นทางการค้าใหม่ๆจะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองมากกว่าลีกนี้ประกอบด้วยคินเดรดมากกว่า200กลุ่มทำให้เป็นหนึ่งในลีกที่ใหญ่ที่สุดและมั่งคั่งที่สุดความมั่งคั่งนี้ทำให้พวกเขามีทรัพยากรเพียงพอที่จะตั้งรกรากใน2เขตอวกาศใหม่ที่อยู่นอกแกนกลางของกาแล็กซีในขณะที่ลีกแต่ละแห่งมีเอกลักษณ์ของตนเองพวกเขาล้วนแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาและรักษาอารยธรรมของคินท่ามกลางความท้าทายในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ในบรรดาลีกของคินนั้นแม้กลุ่มใหญ่2กลุ่มแรกจะมีประวัติศาสตร์ยาวนานนับพันปีแต่โครนัสเฮเกโมนีถือกำเนิดขึ้นเพียงไม่นานเมื่อหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าเฟนได้พัฒนาจนมีจิตสำนึกทำให้เหล่าคินนั้นยอมรับมันในฐานะโวธานใหม่แต่โชคร้ายที่คอใหม่นี้นั้นมีความกระหายความรู้และทรัพยากรอย่างไม่รู้จักพอส่งผลให้เฮเกโมนีนั้นเดินบนเส้นทางแห่งสงครามอย่างก้าวร้าวและบางครั้งก็ถึงขั้นขัดแย้งกับลีกอื่นในแกนกลางของกาแล็กซีอย่างไรก็ตามคินเดรสของโครนอสเฮเกโมนีนั้นไม่ได้ใส่ใจกับความขัดแย้งเหล่านี้พวกเขาตั้งเป้าหมายแห่งการพิชิตไว้สูงซึ่งต้องจ่ายด้วยการทำสงครามมันโหดเหี้ยมกับศัตรูทุกคนที่พวกเขาพบเจอไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดพวกเขายังคงรักษาวิญญาณแห่งการสำรวจ
เช่นเดียวกับบรรพบุรุษที่เคยออกเดินทางสู่ความว่างเปล่าในจักรวาลเพื่อค้นหาความมั่งคั่งจากพื้นที่ที่ยังไม่เคยมีใครสำรวจชาวคินทุกคนดูเหมือนจะมีแรงปรารถนาลึกซึ้งที่จะค้นพบความลึกลับของจักรวาลแต่ผู้ที่อยู่แกนกลางมักจะถูกพันธะหน้าที่รัดตัวทำให้ภารกิจสำรวจนั้นตกอยู่ในมือของกลุ่มที่เรียกว่าเฮิร์นคีนนักบุกเบิกเหล่านี้เดินทางไกลจากความปลอดภัยของลีกไปยังพื้นที่ป่ากว้างใหญ่ของจักรวาลสู่โลกที่ไม่เคยมีคินย่างกรายมาก่อนกลุ่มเฮิร์นคีนนั้นอาจได้สำรวจดาวเคราะห์นับร้อยดวงวาดแผนที่ดวงจันทร์ลึกลับและได้เห็นปรากฏการณ์จักรวาลที่น่าทึ่งแต่แน่นอนว่าเฮิร์นคีนยังต้องเผชิญหน้ากับเผ่าพันธุ์ต่างดาวมากมายซึ่งบางกลุ่มนั้นอาจเป็นมิตรแต่บางกลุ่มกลับไม่เป็นเช่นนั้นเลยหากพวกเขาตรวจพบกองยานศัตรูมุ่งหน้าเข้าสู่แกนกลางพวกเขาจะส่งสัญญาณเตือนไปยังลีกเพื่อให้เตรียมการป้องกันล่วงหน้าแม้การอำลาสมาชิกในคินเดรดที่เลือกเส้นทางเป็นเฮิร์นคินนั้นจะเป็นเรื่องที่เจ็บปวดแต่คินทุกคนต่างรู้ว่านี่เป็นบทบาทที่สำคัญคินเดรดจะเตรียมอุปกรณ์เอาชีวิตรอดที่ล้ำสมัยให้กับเฮิร์นคินเพื่อใช้ในภารกิจต่างๆพวกเขาได้รับยานสำรวจที่ทันสมัยที่สุดของกองยานรวมถึงยานต่อสู้ขนาดเล็กยานเกราะและมอเตอร์ไซค์แมกมาคอยที่ช่วยให้พวกเขาเคลื่อนที่ได้ในทุกสภาพภูมิประเทศเฮิร์นคินอาจเดินทางเป็นเวลาหลายสิบปีแต่จุดมุ่งหมายสูงสุดคือการกลับมาที่ลีกส์พร้อมกับการค้นหาใหม่ๆทั้งทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์ที่กิลด์นั้นสามารถอ้างสิทธิ์และใช้ประโยชน์ได้รวมถึงประสบการณ์ที่ช่วยยืดอายุและเพิ่มความสามารถของโวธาน Ancestor Corps เทคโนโลยีของคินเป็นสิ่งที่ไม่อาจมองข้ามได้หลายสิ่งถูกสร้างขึ้นในยุค Dark Age of Technology และได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีในแกนกลางสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดสำหรับการอยู่รอดของคินคือโวธานหรือ Ancestor Corps เครื่องจักรอัจฉริยะที่ครั้งหนึ่งเคยถูกบรรทุกบนยานรุ่นแรกของกลุ่ม The Kin ไม่มีใครในลีกส์มองว่าตนเป็นเจ้าของหรือผู้ควบคุมโวธานเพราะทั้งสองได้เติบโตและพัฒนาร่วมกันตลอดเวลาพวกเขาต่างสนับสนุนซึ่งกันและกันอย่างเต็มที่เพื่อความก้าวหน้าของอีกฝ่ายเทคโนโลยีเหล่านี้คือหัวใจของอารยธรรมคินและเป็นสิ่งที่ช่วยให้พวกเขาเผชิญหน้ากับความท้าทายในจักรวาลได้อย่างสง่างามเราไม่อาจจินตนาการถึงสถานการณ์ที่ลีกออฟโวธานจะดำรงอยู่ได้โดยปราศจากคำแนะนำจากโวธานหรือช่วงเวลาที่โวธานนั้นจะพยายามแยกตัวออกจากผู้พิทักษ์ผู้ภักดีของลีกและเมื่อพูดถึงโวธานฐานข้อมูลและแหล่งเก็บข้อมูลภายในคอของพวกมันมีความกว้างใหญ่และครอบคลุมทุกสิ่งจนทำให้รู้สึกว่าพวกมันเป็นเหมือนผู้รอบรู้ทุกเรื่องจากที่เราเข้าใจโวธานถูกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติในช่วงแรกของการตั้งรกรากในอวกาศยุคนั้นมนุษย์ต้องเผชิญกับอันตรายที่ไม่อาจเอาชนะได้ด้วยตัวเองซึ่งโวธานถือเป็นการพัฒนาขึ้นจาก Standard Template Constructs หรือ STC ซึ่งมีบทบาทคล้ายคลึงกันในยุคนั้น STC ให้คำแนะนำและวิธีการในการสร้างอาวุธยานเกราะป้อมปราการหรือแม้แต่การตั้งอาณานิคมขึ้นใหม่จากศูนย์แต่โวธานนั้นก้าวไปไกลกว่านั้นด้วยการเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่มีความคิดอิสระอย่างแท้จริงมันสามารถใคร่ครวญและหาเหตุผลเกี่ยวกับธรรมชาติของความเป็นจริงมากกว่านั้นยังช่วยเหลือคินในยุคแรก
ในด้านปรัชญาและทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ด้วยคำแนะนำของโวธานคินเดรดและลีกส์จึงพัฒนาขึ้นด้วยเสถียรภาพที่น่าทึ่งแต่ละลีกส์นั้นจะมีโวธานอย่างน้อย1เครื่องและมันจะได้รับการปกป้องอย่างเข้มงวดโดยเหล่านักรบฮาร์ดการ์ดผู้ที่พร้อมจะเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องคอศักดิ์สิทธิ์นี้โวธานบางตัวถูกเก็บไว้ที่ศูนย์กลางของป้อมปราการอันยิ่งใหญ่และถูกล้อมรอบด้วยสนามพลังป้องกันที่ไม่อาจเจาะทะลุได้ขณะที่บางเครื่องถูกติดตั้งในยานแม่ที่ใหญ่ที่สุดของกองกำลังเพื่อที่ลีกส์นั้นจะสามารถลำเลียงออกไปยังที่ปลอดภัยได้อย่างรวดเร็วในกรณีที่เกิดอันตรายถึงแม้ว่าลีกส่วนใหญ่นั้นจะสามารถปกป้องโวธานของตนเองจากเปลวเพลิงแห่งสงครามได้แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกลีกประสบความสำเร็จในการปกป้องยกตัวอย่างเช่น League of Grand Orion Compact ที่สูญเสียโวธานไปในช่วงสงคราม500ปีเมื่อกองทัพออกนั้นเจาะป้อมปราการจนแตกและทำลายคอโบราณนี้จนสิ้นในการตอบโต้ League Compact ได้ประกาศความพยาบาทต่อออกทุกตนในอาณาจักรที่รุกรานและแม้จะใช้เวลาครึ่งศตวรรษพวกเขาก็สามารถกำจัดกรีนสกินตัวสุดท้ายที่ล่วงเกินอาณาจักรของพวกเขาได้สำเร็จแม้ว่าคินทุกคนนั้นจะรู้ถึงการดำรงอยู่และบทบาทของโวธานแต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้รับโอกาสอันหาได้ยากในการสื่อสารกับปัญญาโบราณเหล่านี้บุคคลเหล่านี้จะถูกเรียกว่ากริมเนียพวกเขามีโคลนสกรีนที่หาได้ยากอย่างยิ่งซึ่งมอบพลังจิตในระดับที่จำกัดและนี่อาจเป็นเหตุผลที่พวกเขาได้รับเลือกให้ตีความข้อความจากโวธานแม้โวธานนั้นจะเป็นปัญญาประดิษฐ์ซึ่งตามปกติถือว่าไร้ชีวิตและจิตวิญญาณแต่สิ่งลึกลับเกี่ยวกับพวกมันคือการทิ้งร่องรอยทางจิตในมิติวอร์ปซึ่งช่วยให้นักบินของคินนั้นสามารถติดตามตำแหน่งในมิติที่ไม่มีตัวตนได้เมื่อเชื่อมโยงกับพิกัดที่รู้จักในความเป็นจริงสิ่งนี้จะสร้างแผนที่ของมิติวอร์ปที่แม่นยำอย่างน่าเหลือเชื่อโวธานไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่เป็นหัวใจสำคัญของอารยธรรมคินความสัมพันธ์ระหว่างคินและโวธานเต็มไปด้วยความเคารพและการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันพวกมันไม่เพียงแค่ช่วยให้หลีกอยู่รอดแต่ยังเป็นเครื่องมือในการพัฒนาสังคมของคินให้มั่นคงในจักรวาลกว้างใหญ่และท้าทายนี้การมีอยู่ของ Ancestor Cause หรือโวธานได้สร้างความลึกลับที่น่าทึ่งในวัฒนธรรมของเดอะคินและก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านั้นคือโวธานอาจมีชีวิตและอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแต่ความเชื่อดังกล่าวถือเป็นสิ่งที่ต้องห้ามและไม่ควรให้ความสำคัญอย่างไรก็ตามในพิธีกรรมที่ลึกซึ้งที่สุดของกริมเนียจะเข้าสู่ห้องที่เรียกว่าเฟนเพื่อเริ่มการสื่อสารกับโวธานห้องเฟนทุกส่วนตั้งแต่ผนังไปจนถึงสิ่งประดิษฐ์โบราณที่กระจายอยู่ทั่วไปล้วนมีจุดประสงค์เดียวนั่นก็คือการเชื่อมโยงคินที่ถูกเลือกให้เข้าถึงจิตใจของเครื่องจักรไม่มีใครทราบแน่ชัดว่ากระบวนการนี้กินเวลานานเพียงใดหรือกริมเนียต้องเผชิญความเครียดทางจิตใจมากแค่ไหนแต่เมื่อสิ้นสุดการสื่อสารแล้วกริมเนียจะออกจากห้องพร้อมคำตอบหรือคำถามใหม่ที่พวกเขาต้องการยังคงมีเรื่องที่หาสาเหตุไม่ได้ในบางครั้งวิทยาการของห้องเฟนอาจเกิดการวิวัฒนาการมีจิตสำนึกเป็นของตนเองและกลายเป็นโวธานได้แต่ก็มีเหตุการณ์ที่เป็นในทางกลับกันนั่นก็คือโวธานที่ถูกทอดทิ้งอาจเสื่อมสภาพและกลายเป็นเฟนที่ไม่มีจิตสำนึกและจนถึงเวลาปัจจุบันยังไม่มีวิธีฟื้นฟูโวธานที่เสื่อมสภาพเช่นนี้ได้โวธานที่เคยเป็นเทคโนโลยีอันน่าทึ่งบัดนี้เริ่มแสดงความเสื่อมถอยตามกาลเวลาความคิดและคำแนะนำของพวกมันไม่อาจพึ่งพาได้อย่างสมบูรณ์อีกต่อไป
บางครั้งคำแนะนำของโวทานอาจทำให้เกิดความล่าช้าหรือในกรณีร้ายแรงอาจนำไปสู่การสูญเสียชีวิตหรือการล่มสลายของลีกทั้งหมดและยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเหตุใดนั้นโวทานถึงเสื่อมสภาพในลักษณะนี้และแม้แต่กริมเนียเองก็ไม่อาจมั่นใจได้ว่าโวทานจะตอบคำถามหรือเพียงตอบกลับด้วยคำพูดที่สับสนการถามคำถามง่ายๆเช่นการวางเส้นทางการค้าอาจเคยใช้เวลาเพียงชั่วขณะแต่ในปัจจุบันคำถามลักษณะเดียวกันนี้อาจใช้เวลาหลายร้อยปีในการประมวลผลทำให้คินต้องอยู่ในภาวะวิตกกังวลว่าจะได้รับคำตอบหรือไม่หรือโวทานนั้นอาจปิดตัวลงอย่างถาวรหากเรามองในแง่วัฒนธรรมด้วยโวทานมีบทบาทสำคัญในชีวิตและความตายของเดอะคินเมื่อคินคนหนึ่งเสียชีวิตร่างของพวกเขาจะถูกนำไปยังโวทานเพื่อให้ความทรงจำและประสบการณ์ในชีวิตของพวกเขาถูกดูดซับเข้าสู่ฐานข้อมูลของ Ancestor Course ซึ่งถือเป็นการกลับคืนสู่บรรพบุรุษอย่างแท้จริงแต่หากคินคนใดทรยศต่อคินเรดและทำให้พวกเขาอับอายคนผู้นั้นจะถูกปฏิเสธไม่ให้กลับคืนสู่โวทานหลังจากเสียชีวิตสิ่งนี้ทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นสูญเสียความหมายโดยสิ้นเชิงเพราะถูกตัดขาดทั้งจากโลกของผู้มีชีวิตและผู้ล่วงลับในแต่ละคินเรดนั้นยังมีเทคโนโลยีที่เป็นเอกลักษณ์มากมายหลายอย่างอาจเป็นสิ่งตกทอดจากยุค Dark Age of Technology ตัวอย่างเช่นฮาร์ดเครื่องปฏิกรณ์ที่เป็นหัวใจของโฮทุกแห่งฮาร์ดนี้ให้พลังแก่ทุกสิ่งตั้งแต่หลอดไฟไปจนถึงเกราะพลังงานขนาดยักษ์ตามตำนานของลีกเปลวไฟของฮาร์ดนั้นจะลุกโชนอยู่ในหัวใจของคินทุกคนแต่ตราบใดที่ยังมีคินยืนหยัดอยู่ฮาร์ดก็จะยังคงส่องแสงอย่างลุกโชนนอกจากฮาร์ดแล้วคินเรดทุกแห่งนั้นจะมีครูซิเบิลเป็นของตนเองซึ่งเป็นห้องโคลนนิ่งที่เป็นแหล่งกำเนิดของคินรุ่นใหม่กระบวนการเหล่านี้ไม่เพียงสะท้อนถึงความสำคัญของเทคโนโลยีในสังคมของพวกเขาแต่ยังแสดงถึงความเชื่อมโยงลึกซึ้งระหว่างชีวิตการตายและบทบาทสำคัญของโวทานในวัฒนธรรมของคินเทคโนโลยีครูซิเบิลถือเป็นหัวใจสำคัญของการดำรงอยู่ของคินเรดหากขาดสิ่งนี้ชาวคินย่อมไม่อาจคงอยู่ได้ดังนั้น Crucibles จึงได้รับการปกป้องอย่างเข้มงวดโดยกลุ่มนักรบที่เรียกว่าเอมไบนักรบเหล่านี้มีความพิเศษตรงที่พวกเขาก็ได้รับโคนสกรีนที่หายากที่มอบพลังจิตให้พวกเขาเหมือนกันช่วยให้พวกเขาสามารถควบคุมพลังแห่งมิติวอร์ปผ่านอาวุธที่ใช้เทคโนโลยี Barrier Arcane ได้โลกของลีกนั้นเต็มไปด้วยคอมเพล็กซ์อุตสาหกรรมขนาดมหึมาเทียบเคียงได้กับฟอร์ดเวิลด์ของแมคคานิคัมโดยมักจะตั้งอยู่ลึกลงไปในพื้นดินในพื้นที่ของอุโมงค์เหมืองเก่าแก่ที่เคยขุดโดย Harvester Guild ขนาดเดียวกันในวงโคจรเหนือดาวเคราะห์น้อยนั้นจะถูกสกัดออกและทรัพยากรที่ได้มาจะถูกส่งไปยังยานที่มีเตาหลอมที่อยู่ใกล้เคียงคินใช้กระบวนการนี้ในการผลิตแร่ล้ำค่าจำนวนมหาศาลที่พร้อมสำหรับการค้าขายกับลีกอื่นๆดาวเคราะห์ทั้งดวงสามารถถูกบดละเอียดเป็นฝุ่นละอองของจักรวาลเพื่อการแสวงหาทรัพยากรหายากของเดอะคินทำให้เกิดเศษซากที่ล่องลอยไปทั่วระบบดาวซึ่งบางครั้งเศษซากเหล่านี้นั้นอาจคงอยู่ในความว่างเปล่าจนถึงกาลอวสานมาถึงสิ่งประดิษฐ์ที่น่าทึ่งอันถัดไปของลีกออฟโวทานนั่นก็คือไอรอนคินเครื่องจักรที่มีจิตปัญญาพวกมันมีหน่วยสมองกลที่สามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลทำให้พวกมันสามารถพัฒนาปัญญาของตนเองให้อยู่ในระดับที่สามารถเลียนแบบอารมณ์ของคินได้แม้ว่าไอรอนคินนั้นถูกสร้างขึ้นเพื่อรับใช้สังคมของคินเดรส
แต่พวกมันไม่ได้ถูกมองว่าเป็นทาสแต่กลับได้รับการยกย่องเท่าเทียมกับคินคนอื่นๆอย่างไรก็ตามไอรอนคินนั้นไม่มีความทะเยอทะยานหรือความสามารถในการสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆหรือสามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีการที่ไม่เคยมีมาก่อนดังนั้นแม้จะดูเหมือนว่าไอรอนคินจะมีบทบาทสำคัญในสังคมของลีกแต่ในมุมมองที่มืดมนพวกมันอาจเป็นเพียงเครื่องจักรที่ได้รับการยกย่องที่เกินจริงอย่างไรก็ตามสังคมของเดอะคินนั้นจะไม่เห็นด้วยกับมุมมองแบบนี้เพราะในสายตาของพวกเขาโครงสร้างของร่างกายนั้นไม่สำคัญคุณค่าของคินอยู่ที่การมีตัวตนไม่ว่าจะทำจากเนื้อหรือเหล็กแต่ก็ยังมีบันทึกที่น่ากลัวอยู่ว่าไอรอนคินนั้นเคยถูกบิดเบือนจนกลายเป็นอาวุธที่มีจิตสำนึกและหันเข้ามาต่อสู้กับเดอะคินเหตุการณ์ครั้งนี้นั้นคาดการณ์ว่าเป็นฝีมือของแวชทอร์เดอะอาร์คิเฟนที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดความผิดปกตินี้แต่สาเหตุที่แท้จริงนั้นยังคงเป็นปริศนาอยู่ถึงแม้ว่าคินนั้นจะยืนในสถานะที่เป็นเผ่าพันธุ์ผู้นำในแกนกลางของกาแล็กซีแต่พื้นที่นั้นกว้างใหญ่จนไม่อาจป้องกันผู้บุกรุกทั้งหมดได้พวกเขามักต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มโจรสลัดหรือผู้หลบหนีที่พยายามหาที่หลบซ่อนในพื้นที่ที่อันตรายแต่หากผู้บุกรุกเหล่านี้เป็นมิตรหรือมีสินค้าที่น่าสนใจพวกเขาอาจได้รับอนุญาตให้อยู่ต่อได้ตราบใดที่ไม่ล้ำเขตพื้นที่ของเดอะลีกแต่ส่วนใหญ่แล้วกลุ่มโจรสลัดนั้นมักเลือกที่จะโจมตีซึ่งจบลงด้วยการถูกตอบโต้ด้วยความรุนแรงอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดอย่างไรก็ตามบางกลุ่มที่เข้าสู่แกนกลางด้วยความตั้งใจทางการค้าหากพวกเขาเข้าเจรจาด้วยเหตุผลคินจะยินดีทำข้อตกลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเป็นประโยชน์ต่อคินเดรดของพวกเขานี่แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของคินในการรักษาสมดุลระหว่างการปกป้องอาณาเขตและการแสวงหาความเจริญในจักรวาลและในภูมิภาคแกนกลางของกาแล็กซีโลกเทรดเดอร์สเหล่าเอลดาริที่ถูกขับออกจากสังคมเดิมและยานพาหนะของวรรณะน้ำแห่งเผ่าเอ็มไพร์ล้วนเป็นที่รู้จักกันดีว่าจะเดินทางผ่านเส้นทางแกนกลางของจักรวาลนี้เพื่อสำรวจตลาดแร่หายากของเดอะลีกและในทางกลับกันทางฝั่งคินเองก็ยินดีที่จะพิจารณาสินค้าของผู้มาเยือนเพราะนี่อาจเป็นโอกาสเดียวที่จะได้ครอบครองวัตถุล้ำค่าจากส่วนอื่นของกาแล็กซีและในบางครั้งนั้นออกฟรีบูตาสหรือเดสเกลครูเซอร์จะบุกเข้ามาในเขตแดนของเดอะลีกทิ้งร่องรอยไอเสียอันสกปรกไว้เบื้องหลังโดยพื้นฐานแล้วนั้นคินไม่ได้เป็นพันธมิตรกับพวกกรีนสกินส์แต่อย่างใดแต่ในบางสถานการณ์นั้นทั้งสองฝ่ายอาจมีการทำข้อตกลงเล็กๆน้อยๆก่อนจะแยกย้ายกันไปซึ่งส่วนใหญ่นั้นการทูตมักจะล้มเหลวไม่เป็นท่าโดยมักเกิดจากพวกออกที่ไร้มารยาทและมักจะถามพวกคินซ้ำๆอยู่เรื่อยๆว่าทำไมพวกคุณเตี้ยจังครับมาถึงความสัมพันธ์ระหว่างคราฟเวิลด์เอลดาริกับเดอะลีกนั้นเป็นไปอย่างสุภาพพอควรแต่ก็อาจเป็นเพราะทั้งสองฝ่ายแทบไม่ได้เจอกันบ่อยนักหากมีโอกาสปะทะสังสรรค์กันบ่อยขึ้นอาจมีการเปิดเผยความเห็นต่างที่ซ่อนเร้นอยู่ทั้งสองฝ่ายนั้นยังไม่เคยทำสงครามขนาดใหญ่ต่อกันแต่ความยิ่งยัโสของคราฟเวิลด์เอลดาริก็ทำให้คินนั้นรู้สึกหงุดหงิดอยู่เสมอพวกเอลดาริบางคนนั้นเรียกพลเมืองของเดอะลีกว่าเฮลิโอซีเอนเชียนซึ่งดูเหมือนจะยิ่งกระตุ้นอารมณ์ไม่พอใจของเดอะคินที่ไม่ชอบถูกมองเป็นเช่นนั้นและในขณะนี้นั้นยังไม่มีเรื่องราวใดเกี่ยวกับฮาร์เลควินหรือเยเนรีที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเดอะลีกขณะเดียวกันคินส่วนใหญ่นั้นเกลียดชังและหลีกเลี่ยงการติดต่อกับดูคารีซึ่งก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะใครเล่าจะอยากแลกเปลี่ยนกับพวกจอมทรมานที่ขุดค้าความเจ็บปวดเป็นสินค้า
ยิ่งไปกว่านั้นมีความกังวลว่าดูคารีนั้นอาจลักพาตัวคินหรืออาจจะพยายามขโมยครูซิเบิลเพื่อนำมาผลิตโคลนนิ่งจำนวนไม่จำกัดเพื่อใช้ในวิธีการอันบิดเบี้ยวของพวกเขามาต่อกันที่ฝั่งเทาเอ็มพายที่มีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีและเป็นมิตรกับเดอะลีกมาอย่างยาวนานทั้งสองฝ่ายนั้นมักตกลงทางการค้าและหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในช่วงเวลาหนึ่งนั้นเทาเอ็มพายเคยเข้าใจผิดว่ากองเรือสำรวจของเดอะคินเป็นเผ่าพันธุ์อื่นที่พวกเขาเรียกว่าเดเมียความสัมพันธ์ระหว่างคินและเทานั้นแน่นแฟ้นถึงขั้นที่เทาเคยชวนเดอะคินเพื่อเข้าร่วมเป็นเผ่าพันธุ์คู่ค้าพิเศษของเทาเอ็มพายแต่คินนั้นพอใจกับสถานะปัจจุบันที่ทั้งสองแลกเปลี่ยนทรัพยากรและรักษาระยะห่างที่เหมาะสมอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์นี้นั้นอาจเสื่อมโทรมลงในอนาคตเนื่องจากมีรายงานการปะทะขนาดเล็กหลายครั้งระหว่างสองฝ่ายในบริเวณคาวนาดเอ็กซ์แพนส์บ่งบอกถึงความเป็นไปได้ในการเกิดสงครามครั้งใหญ่และสำหรับพวกเนครอนนั้นคินไม่ได้ให้เกียรติยศใดๆเลยแถมยังพร้อมจะเปิดศึกกวาดล้างพวกมันเพื่อรักษาพื้นที่ของตนเองการเผชิญหน้ามักเกิดขึ้นระหว่างการขุดเจาะดาวที่เป็นทูมเวิลด์ซึ่งเหล่าคินนั้นจะเจาะทะลุกำแพงสุสานของเนครอนในความพยายามหาทรัพยากรซึ่งส่งผลให้เหล่าเนครอนฟื้นคืนชีพเพื่อต่อกรกับผู้บุกรุกที่ล่วงล้ำเข้ามาในดินแดนของพวกมันมาถึงน้องทิรานิสคินพยายามหลีกเลี่ยงทุกเมื่อหากเป็นไปได้พวกเขาเรียกเผ่าพันธุ์ต่างดาวนี้ว่าเดอะเบนทว่าก็มีตำนานเล่าถึงคินเดรดผู้กล้าหาญที่ไล่ล่าไบโอชิปโดดเดี่ยวของทิรานิสพวกเขาฉีกกระชากคันที่อ้วนพองของสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เพื่อดูทรัพยากรล้ำค่าที่อาจซ่อนอยู่ภายในกระนั้นเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างคินและเผ่าพันธุ์อื่นๆยังคงมีไม่มากนักและอาจต้องใช้เวลาอีกมากมายในการเปิดเผยความลับของพวกเขาในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่แห่งนี้สำหรับ League of Wotan พวกเขาไม่มีความสนใจใดๆที่จะติดต่อหรือมีส่วนร่วมกับผู้ติดตาม Chaos God พวกผู้รับใช้ของ Chaos นั้นถูกมองด้วยความรังเกียจและความสับสนเนื่องจากเดอะคินนั้นมองว่าทำไมบางคนถึงยอมละทิ้งจิตวิญญาณของตนเพื่อแลกกับความวิกลจริตและนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้คินนั้นไม่เข้าใกล้พลังที่เต็มไปด้วยความโกลาหลมาถึงความสัมพันธ์ระหว่าง League of Wotan และ Imperium of Man ที่เต็มไปด้วยความเย็นชาและความซับซ้อนอาณาจักรทั้งสองนั้นมีขนาดมหึมาเหมือนกันแต่ถูกแยกออกจากกันอย่างสิ้นเชิงในอีกด้านหนึ่งของแกนกลางกาแล็กซีพวกเขาอาจต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่ในอีกด้านหนึ่งนั้นพวกเขาอาจลงนามข้อตกลงทางการค้าที่มีอายุยืนยาวนับศตวรรษแม้ว่าเหล่าคินนั้นจะเป็นญาติห่างๆของมนุษย์แต่ความสัมพันธ์นี้แทบไม่เป็นที่รับรู้ในอิมพีเรียมคินถูกจัดประเภทว่าเป็นแอปฮิวแมนที่มีต้นกำเนิดไม่ทราบแน่ชัดและถูกเรียกด้วยคำเสียดสีว่าสควอตโดยกลุ่มหัวรุนแรงหรือผู้เกลียดชังซีนอสในอิมพีเรียมเช่นเหล่า Inquisition หรือบางส่วนของ Adeptus Astartes ถึงกับมองว่าคินนั้นเป็นซีนอสที่ชั่วช้าและสมควรถูกกำจัดชาวคินได้ปฏิเสธแนวคิดที่ว่า Emperor นั้นเป็นเหมือนเทพเจ้ามานานแล้วและนี่อาจเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้พวกเขาถูกมองว่าเป็นผู้ไร้ศรัทธาและควรถูกลงโทษสำหรับการดำรงอยู่ของพวกเขายิ่งไปกว่านั้นคินยังปฏิเสธแนวคิดที่ว่า Emperor นั้นเป็น Omnissiah หรือแม้แต่การมีอยู่ของ Machine God ซึ่งแน่นอนว่าสร้างความขัดแย้งกับ Adeptus Mechanicus ด้วยชาวดาวอังคารมองว่าคินนั้นเป็นพวกที่ไม่รู้คุณค่าของเทคโนโลยีที่พวกเขาได้ครอบครองอยู่และหากมีโอกาสที่ดีแมคคานิคัสนั้นคงจะยินดีที่จะส่งกองเรือเข้าสู่แกนกลางของกาแล็กซีเพื่อกวาดล้างคินและช่วงชิงเทคโนโลยีโบราณของพวกเขา
อย่างไรก็ตามหากฝ่ายอื่นเสนอความสงบสุขพร้อมผลประโยชน์ที่น่าสนใจชาวคินนั้นจะพิจารณาอย่างรอบคอบและหากมองว่าเป็นข้อตกลงที่คุ้มค่าพวกเขาก็พร้อมที่จะลงนามทันทีแม้สิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับ League of Wotan ยังมีจำกัดแต่สิ่งที่เราได้ค้นพบจนถึงตอนนี้แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและความน่าทึ่งของอาณาจักรและก็ยังคงคาดหวังว่าในอนาคตเราจะได้รับเรื่องราวเพิ่มเติมจากแกนกลางของกาแล็กซีเพราะน่าเสียดายอย่างยิ่งที่ยังมีอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ซ่อนตัวอยู่ในจักรวาลโดยที่เรานั้นมีความรู้เกี่ยวกับมันเพียงน้อยนิดและในขณะที่วันนี้นั้นเราได้กล่าวถึงภาพรวมของ The League of Wotan ในครั้งหน้าเราจะเจาะลึกถึงพลังทางการทหารของพวกเขาซึ่งรู้จักกันในนามคินโฮสกองกำลังที่ยากจะล้มล้างประกอบด้วยนักรบฮาร์ดคินที่สร้างแนวรบที่ไม่แตกสลายสนับสนุนด้วยอินไฮเอ็กโซวอล์กเกอร์และรถเฮกาทอนแลนด์ฟอร์เทรสขนาดมหึมาแต่เรื่องนั้นเราจะเก็บไว้เล่าในคราวหน้าครับและนี่คือเรื่องราวของ League of Wotan ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ครับจากอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่และลึกลับในแกนกลางของกาแล็กซีไปจนถึงความขัดแย้งกับ Imperium of Man Mechanicum และแม้แต่เหล่าทีรานิดเห็นได้ชัดว่าพวกคินนั้นไม่เพียงเป็นชนเผ่าที่แข็งแกร่งและเด็ดเดี่ยวแต่ยังเต็มไปด้วยความลึกลับที่เรายังไม่ได้ค้นพบอีกมากมายถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Brush and Bolter เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับและถ้าอยากสนับสนุนช่องเพิ่มเติมสามารถกดซุปเปอร์แตงได้ด้วยนะครับการสนับสนุนของทุกคนนั้นมีความหมายมากและช่วยให้ผมสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่ดีขึ้นได้ในทุกคลิปครับและเช่นเคยครับหากมีข้อเสนอแนะติชมคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะเข้ามาตอบด้วยตนเองทุกคอมเมนต์ครับสุดท้ายนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับเรื่องราวจากจักรวาลวอร์แฮมเมอร์ที่เต็มไปด้วยตำนานสงครามและความยิ่งใหญ่แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ